กราบสวัสดีครับผมตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่1ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดกับรวมสาระชแนลนะครับ